รับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ กลับมากับ Law Student Diary อีกแล้วในช่วงการสอบไฟนอลของเรานะคะเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลย ซึ่งการสอบครั้งนี้เนี่ยเป็นไฟนอลปี3เทอม2แล้วนะคะแล้วก็อีกปีเดียวเราก็จะจบแล้ว ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีก3วีคนะคะ ขอเล่าก่อนว่าจริงๆเราจะเริ่มตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแหละแต่ว่าเราไม่สบายทุกคนคือเราอาหารเป็นพิษนะคะแล้วก็เราก็เลยกลับบ้านแล้วก็ไปหาหมอแล้วก็พักอยู่ที่บ้านนานเลยแล้วก็นี่แหละเพิ่งกลับมาทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะการป่วยในช่วงใกล้สอบเนี่ยเป็นอะไรที่แย่มากๆซึ่งเราก็ต้องมีเทปที่เราขาดเรียนไปด้วยนะคะแต่เราก็ประเมินดูแล้วมันน่าจะทันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเทอมนี้มีสอบมิดเทอมไปตั้ง3ตัวนะคะก็เลยรู้สึกสบายใจขึ้นนิดนึง แล้วก็เราเพิ่งได้แว่นมาใหม่นะคะจริงๆเรามีอยู่แล้วแหละซึ่งเป็นเลนส์บลูบ็อกแล้วก็มีสายตาด้วยนิดหน่อยนะคะแต่ว่าคือไอ้ตรงหัวตรงเนี้ยเวลาใส่นานๆแล้วมันจะแบบเป็นรอยแล้วก็กดทับอะไรเงี้ยบางทีใส่แทบทั้งวันเลยเราก็เลยอยากได้แว่นที่มีความแบบแฟชั่นขึ้นมานิดนึงนะคะก็เลยไปพรีออเดอร์แว่นมาใหม่จริงเมื่อคืนลองไปแล้วรอบนึงแต่รู้สึกว่าไม่ค่อยได้เลยตอนนี้แต่งหน้าอะไรแหละอาจจะดีขึ้นเดี๋ยวให้โอกาสน้องอีกรอบนึงนะคะนี่ให้ดูถ้าใส่แบบเนี้ยมันจะไม่เจ็บแล้วก็ไม่เป็นรอยด้วยนะคะแล้วอันเนี้ยเบามากเบากว่าแว่นอันเก่าเรามากเลยเดี๋ยวลองดูนะเราคิดว่ามันน่าจะนี่เฮ้ยได้อยู่ไหมเนาะโอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปอ่านหนังสือกันนะคะไปกันกฎหมายที่บังคับใช้กันอยู่ในบ้านเมืองกับกฎหมายธรรมชาติเขาเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาชวนทุกคนจัดดอกไม้ค่ะการใช้
เพิ่งไปเอาพัสดุมาทุกคนเป็นกล่องจุ่ม Sunny Angel นะคะ คือใครเป็นบ้างไหมว่าเวลาอ่านหนังสืออะแล้วอยากจะกินของอร่อยหรือว่าอยากจะกดสั่งอะไรสักอย่างเพื่อสนองนิดตัวเอง เรามาถ่ายติ๊กตอกแล้วมันเป็นราคา Official คือราคาดีแบบไม่อัพเราก็เลยกดมา อันนี้เป็นคอลเลกชันซากุระทุกคน เป็นแกะแล้วดีเทลดีมากเลยเป็นแบบจะมีแบบว่าลายซากุระ วันนี้เราจะออกไปอ่านหนังสือที่มอกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีก1 อาทิตย์ก่อนสอบ เราลืมบอกไปอีกแล้วว่าเราสอบวิชาอะไรบ้างสำหรับเทอมนี้เนี่ยสอบแค่5 ตัวนะคะ ก็จะมีกฎหมายพยาน กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคลหรือว่าคดีบุก กฎหมายวิธีพิจารณาความคดีรัฐธรรมนูญแล้วก็คดีปกครองหรือว่าเรียกย่อๆว่าวิปกนะคะนิติปรัชญากฎหมายล้มละลายซึ่งอันเนี้ยเป็นวิชาเลือกที่เราลงเรียนเองนะซึ่งแพลนในการอ่านของเราอะ3 วิชานะคะเราจะสรุปใน iPad ส่วนอีก2 วิชาเนี่ยเราจะสรุปในกระดาษเลยนะคะที่เราสรุปใน iPad เนี่ยก็เพราะว่ามันมีมาตราต้องจำเยอะนะคะ เราก็เลยอยากจะเขียนออกมาให้แบบมันดูสวยงามอ่านง่ายอะไรเงี้ยเพื่อที่ว่าจะได้ปริ้นออกมาอ่านแล้วก็ทวนได้หลายๆรอบนะคะเทอมนี้เราก็รู้สึกว่าวิชามันน้อยลงจากที่ผ่านมานะคะอาจจำนวนวิชามันน้อยแต่ว่าเนื้อหาข้างในอ่ะก็มันมีความซับซ้อนเพราะตอนนี้เราอยู่ปี3 เทอม 2แล้วเนาะมันก็เหมือนเอาวิชาที่เราเคยเรียนในปี 1 ปี 2 ปี 3 เทอม 1อะมาโยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราอาจจะลืมเนื้อหาวิชาเก่าๆไปอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องกลับไปทวนอะไรอย่างเงี้ย จะไปอ่านหนังสือที่ Starbucks นะคะ คือจริงๆ แล้วอะเราเป็นคนที่ไม่ได้ชอบอ่านหนังสือ Starbucks หรือว่าคาเฟ่เท่าไหร่ แต่ว่ารู้สึกว่าวันนี้อยากให้รางวัลตัวเองนะ แล้วก็มีเมนูที่อยากกินด้วยนะ คือก่อนหน้านี้เรากินมัทฉะลาเต้แบบแทบทุกวัน เพราะว่า1คือเราชงเองได้แล้วมันประหยัด
แต่คือก็ชงได้แค่มัทฉะลาเต้อะแล้วมันเบื่อ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พ่อกับแม่จะมาหานะคะ แล้วก็ไปกินข้าวแล้วก็มาอัปเดตนะคะ เราปริ้นสรุปมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นสรุป3 วิชาที่เราทำเองแล้วก็ปริ้นออกมา แต่ว่ายังไม่ได้ทวนนะคะ ที่นั่งสรุปใช้ดินสอ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้มันเป็นแค่แบบพาร์ทของอาจารย์คนเดียว เดี๋ยวเราเหลือของอาจารย์อีกคนนึงด้วย ก็ได้มาประมาณ8 หน้านะคะ